สวัสดีเพื่อนๆชาว Tech Adopt ทุกคนครับคลิปนี้พี่รักจะมาแนะนำวิธีการอัปเดต Microsoft Exchange Server นะครับโดยในวิดีโอนี้จะเป็น Exchange Server เวอร์ชัน2016ไม่ใช่2019แต่หลักการก็คล้ายๆกันนั่นแหละนะครับหลักการคล้ายๆกันเอาไปประยุกต์ใช้งานได้นะครับคลิปนี้เอามาคุยให้ฟังเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยหลายๆองค์กรมีการใช้ Microsoft Exchange Server อยู่ และไม่เคยทำการอัปเดตเลยนะครับและไม่กล้าที่จะอัปเดตนะครับอีกประการหนึ่งก็คือคนที่เคยเซตอัปให้เคยติดตั้งให้ไม่ได้ดูแลแล้วหรือไม่ได้มีคนที่เชี่ยวชาญแล้วก็ไม่กล้าทำเช่นเดียวกันดังนั้นคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่จะrelease พวกเราให้ฟังนะครับสังเคราะห์ให้เข้าใจแล้วก็นำเอาไปประยุกต์ใช้ในการจัดการระบบ Exchange Server ของตัวเองนั่นเองนะครับซึ่งเชื่อว่าน่าจะเกิดประโยชน์กับหลายๆคนนะที่ดูแล Microsoft Exchange Server อยู่เอาเข้าจริงถ้าคุณใช้ Exchange Server 2013หลักการที่พี่ลักษณ์สอนในคลิปนี้ก็จะยังใช้งานได้หลักการนะครับ2016 2019ใช้งานได้หมดแต่เราจะมาเริ่มต้นที่2016เพราะว่าสภาพแวดล้อมที่พี่ลักษณ์เทสนะครับที่จะไป migrate ระบบเมลให้ลูกค้าเนี่ยนะครับมันเป็นต้อง migration จาก2016ขึ้นไปบน2019เพราะว่ายังไม่มี Exchange Server ที่ใหม่กว่านี้นะครับโอเคพร้อมหรือยังครับก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาพี่ลักษณ์อยากจะฝากว่าท่านไหนก็ตามที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกอยากจะให้ช่วยกันกด Subscribe นะครับจะได้มียอด Subscribe เองเนี่ยเยอะขึ้นพอทำคลิปมียอด Subscribe เยอะขึ้นมีคนดูเยอะขึ้นนะครับมันก็จะแพร่กระจายให้คนไทยหรือคนต่างประเทศก็ตามที่เห็นคลิปพี่ลักษณ์เนี่ยก็ถือว่าเป็นการขยายสังคมแห่งการเรียนรู้ร่วมกันแล้วกันนะครับโดยเฉพาะน้องๆคนไทยที่สนใจเทคโนโลยีจริงๆความรู้พวกนี้ถ้าเราเก่งและเข้าใจเราก็ยังสามารถทำงานด้าน System Admin System Engineer ของ Microsoft Exchange ได้โอเคไหมนะครับและคนที่ทำอยู่แล้วก็จะได้เข้าใจเยอะขึ้นนั่นแหละฝากกดไลค์ด้วยนะครับและที่สำคัญถ้าใครอยากสนับสนุนช่อง Tech Adopt สามารถจอย Membership ได้นะครับเริ่มต้นที่50บาท150บาทแล้วก็750บาทซึ่งในการจอย Membership ของ Tech Adopt เองเนี่ยในนั้นจะมีคอร์สเรียน Windows Server อยู่เป็น1คอร์สอยู่และแน่นอนในปี2025เหรอพี่รักก็จะมีคอร์สเพิ่มอย่างแน่นอนที่เอาไว้ให้สำหรับ Membership นะดังนั้นจะต้องสมัครเป็น Membership ก่อนถึงจะเห็นคอร์สเรียนออนไลน์เหล่านั้นนะครับซึ่งปกติเป็นคอร์สหลายพันหลายหมื่นเหมือนกันนะครับแต่เราไม่ได้เอาไปทำอย่างนั้นละเรามาอยู่ในช่องที่เป็น Membership นะโอเคก็เรามาเริ่มต้นเลยนะครับสำหรับคนที่ใช้ Microsoft Exchange Server อยู่ซึ่งในกรณีนี้เราจะพูดถึง Exchange Server 2016นะครับสิ่งหนึ่งที่ท่านสามารถทำได้ก็คือกลับไปเช็ค Microsoft Exchange Server ของเราว่ามันเป็นเวอร์ชันอะไรนะครับมันเป็นเวอร์ชันอะไรนะมันเป็นเวอร์ชัน Cumulative Update อะไรนะครับยกตัวอย่างยกตัวอย่างถ้าเราจะสำรวจระบบตัวเองก็คือล็อกอินเข้ามา /etc นะครับมาที่เซิร์ฟเวอร์นะครับแล้วก็มาคลิกที่เซิร์ฟเวอร์เครื่องนั้นๆนะครับเราก็จะเห็นว่าเอ้ย Server Name Server Role แล้วก็เวอร์ชันเห็นไหมครับกรณีนี้คือเวอร์ชัน15.1 Build 217 2176.2นะครับเรามาดู Build ตรงนี้นะครับแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยพวกเราก็ไปเซิร์ชนะครับก็ไปเซิร์ชใน Exchange Server ก็ใส่เวอร์ชันไปใน Google นี่แหละนะครับหรือ Microsoft Bing ก็แล้วแต่นะครับมันก็จะนำพาเรามาแล้วเราสามารถที่จะเอา Build นะครับที่ว่านะครับ21อะไรเงี้ยมาเซิร์ชต่อได้มีไหมเนี่ยเห็นไหมครับ2176เนี่ยสังเกตไหมครับ2176นะครับเวอร์ชัน15.1 Build 2176.2 2671.2ก็คือ Exchange Server 2016 CU19 CU19 CU คือ Cumulative Update นั่นเองนะครับ Cumulative Update นะรู้แล้วนะวิธีการดังนั้นเราจะรู้ว่า2019นะครับพอเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็มาเซิร์ช Exchange Server Cumulative Update นั่นแหละเราจะเห็นว่า
เอ้ย CU19 มันอยู่ตรงนี้นะครับ CU19 อยู่ตรงนี้ออกมาในช่วงเดือน December 2020 แล้วนะ December 2020 นะครับปัจจุบันล่าสุดคือ CU23 นะครับออกมาตอนปี 2022 นะครับ H1 Cumulative Update for Exchange Server แล้วก็เลือกเข้ามานะครับนั่นแหละมันก็จะอธิบายว่ามันจะได้อัปเดตอะไรบ้างนะครับในทางsupport TSL 1.3 ปกติจะมี TSL 1.1 1.2 ใช่ไหมครับก็จะมี 1.3 นะ by default Windows Server 2022 Transport Layer TSL นะครับ Transport Layer Security TSL 1.3 เป็นเวอร์ชันใหม่ซึ่ง encryption ที่แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นอะไรพวกนี้เขาก็จะอธิบายนะครับในฐานะคนที่ดูระบบเมลก็ต้องมานั่งอ่านเรื่องพวกนี้เพื่อให้เข้าใจว่าสิทธิ์หรือคุณประโยชน์ที่เราได้จากการอัปเดตมันคืออะไรนะครับจะได้ไม่แค่ทำการอัปเดตไปเฉยๆนะครับพี่ไม่ได้ลงรายละเอียดว่าcumulative update นี้มันปิดช่องโหว่อะไรยังไงต่างๆบ้างแต่หลักการของพวกเราคือจะต้องเข้ามาอ่านเพื่อให้ตัวเองได้เข้าใจเพราะงานของเราดู Exchange Server ถูกไหมเราอาจจะไม่ได้ดูระบบกว้างแต่เรากำลังดูระบบลึกดังนั้นเนี่ยหน้าที่ของพวกเราก็จะต้องเข้าใจว่ามันมีตัวใหม่มาตัวใหม่ที่จะต้องอัปเดตตอนนี้มันแก้ไขปัญหาเดิมคืออะไรมันมี benefit คืออะไรมันมี security enhance คืออะไรนะครับหรือมีอื่นๆที่เราควรจะทราบไหมเป็นต้นนะครับเพราะหลังจากที่เซิร์ชแล้วนะครับจริงๆเราสามารถเซิร์ช cumulative update 23 for Exchange Server 2016 ได้เลยมันคือจำ KB ไว้นะเวลาเราอัปเดต Microsoft Exchange Server หรืออัปเดต Windows Server มันจะบอกเราเสมอครับว่าไอ้ตัวเนี้ย KB คือ 501.1155 นะครับเพราะบางครั้ง cumulative update เองนะครับเราไม่จำเป็นจะต้องอัปเดตเลยทันทีเราอาจจะอัปเดตหลังจากที่มันออกมาได้สักระยะน่าจะดีกว่าด้วยนะครับเพราะการที่เราอัปเดตเลยบางทีเนี่ยมันอาจจะมีความผิดพลาดของการอัปเดตของ Microsoft ก็เป็นได้นะดังนั้นเนี่ยเราก็เลยมองว่าให้มันผ่านช่วงเวลาที่มัน launch เหมือนกับ CU23 เนี่ย launch ออกมาก่อนสัก quarter หนึ่งหรือ2เดือนหรือ1เดือนแล้วเราคนอื่นเขาอัปเกรดแล้วไม่มีปัญหาอย่างเงี้ยเราค่อยทำการอัปเกรดก็ยังได้ไม่ได้ถือว่าช้าหรือเสียหายแต่อาจจะเป็นประโยชน์มากกว่าในแง่ของการดูก่อนเพราะเวอร์ชันปัจจุบันก็ไม่ได้มี critical security ขนาดนั้นอะไรพวกนั้นเว้นแต่มันมีช่องโหว่แล้วมันโดนโจมตีอยู่เราจำเป็นต้องทำโดยด่วนอันนี้อีกเรื่องหนึ่งเนาะนะครับดังนั้นสิ่งที่เราจะทำก็คือเรานะครับก็ทำการดาวน์โหลดมาซะมาเตรียมไว้นะครับซึ่งพี่รักก็ทำการดาวน์โหลดมาแล้วล่ะนะครับไฟล์อยู่ประมาณ 6.64 นะครับกิกนะครับ 6.64 กิกนะครับก็ดาวน์โหลดมาเลย6.6 กิกนะไฟล์ไซส์นะครับ 6.6 กิกนะครับไฟล์ที่ได้เป็น ISO นะครับเวอร์ชันของ Exchange คือ 15.0.01.2507.006 นะครับรีลีสเมื่อวันที่ 20 เดือนเมษายน 2022 นะครับข้อมูลพวกนี้จำเป็นนะครับเนี่ยนะ System Requirement เนี่ยสำคัญนะครับไอ้พวกนี้ก็ควรจะอ่านวิธีติดตั้งทำอย่างไรเนี่ยนะครับมีทรัพยากรอื่นๆที่เกี่ยวข้องไหมไอ้พวกนี้เป็นทักษะเบื้องต้นสำหรับ System Admin หรือ System Engineer ที่ดูแล Microsoft Exchange ก็พึงจะนะครับทำทีนี้นะครับพอเราดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะได้ไฟล์ Exchange Server นี่แหละนะครับที่เป็น ISO ไฟล์ CU23 เตรียมไว้นะครับแต่นะครับก่อนที่พวกเราจะไปทำการอัปเกรดนะพี่รักอยากจะบอกเพราะว่าหลายคนเองเนี่ยพลาดมาเยอะมากนะครับคือ1นะครับขนาดไม่ได้ฟังพี่นะครับเห็นอัปเดตใหม่นะเห็นอัปเดตใหม่หลายคนก็รีบดาวน์โหลดแล้วเสร็จปุ๊บพอเอาไปดำเนินการปุ๊บระบบเจ๊งระบบเสียหาย Exchange ใช้งานไม่ได้อันนี้ก็มีนะอันนี้ก็ไม่เกี่ยวกับพี่นะแต่พี่บอกว่าเมื่อเราฟังคลิปแบบนี้เราเห็นว่าวิธีการมันทำอย่างนี้
สิ่งที่พี่รักอยากจะเกริ่นก่อนสำหรับคนที่ฟังคลิปนี้คืออย่าเพิ่งรีบร้อนที่จะไปร้อนวิชานะครับและไปทำในระบบโปรดักชันนะนะครับอย่าเพิ่งนะครับฟังให้เข้าใจก่อนนะครับให้ชัวร์ว่าตัวเองเข้าใจนะนะครับทีนี้ถามว่า cumulative update ตรงนี้เนี่ยมันมีตั้ง 6.6 สังเกตไหมเหมือนลงใหม่เลยนะครับดังนั้นเนี่ยมันใหญ่กว่าไฟล์ Windows อีกดังนั้นเนี่ยสิ่งที่พวกเราจะต้องทำแน่นอนก็คือ1นะถ้ามีสภาพแวดล้อมเทสได้ควรจะทำในสภาพแวดล้อมเทสก่อนใน Production Test ถ้าเป็นไปได้แต่ถ้าไม่มีนะครับแต่ถ้าไม่มีนะฝึกทำใน lab ก่อนก็ได้ถ้าคุณมี Exchange เวอร์ชันนี้อัปเกรดนะครับทำใน lab ก็ได้ไม่จำเป็นต้องเหมือนจริง 100% แต่ทำใน lab ก็ได้นะครับข้อที่1ก่อนดำเนินการใดๆกับระบบ Production สิ่งที่เราจะต้องทำซึ่งที่ขอแนะนำก่อนเลยในคลิปนี้ก็คือคุณจะต้องทำการถ้าองค์กรนะครับก็ควรจะทำการ change request change เพื่อ request เพื่อ change นะครับ request เพื่อ change ว่าจะทำการอัปเกรด cumulative update เวอร์ชัน23โดยดาวน์ไทม์อยู่ประมาณกี่นาทีกี่ชั่วโมงนะครับการประกาศดาวน์ไทม์ว่ากี่ชั่วโมงก็ควรจะเผื่อด้วยนะครับไม่ต้องเป๊ะๆไม่งั้นเดี๋ยวจะเกิดปัญหาเดี๋ยว user ไม่เข้าใจแล้วก็จะมาบ่นนะครับก็เสียภาพลักษณ์ของ IT นะดังนั้นสิ่งที่กำลังจะบอกคือ1ประกาศ plan downtime นะครับ plan downtime และนะครับข้อที่2เมื่อประกาศล่วงหน้าให้ user ได้เข้าใจแล้วนะครับแผนฉุกเฉินของเราอย่างหนึ่งที่จะต้องทำก็คือเอาระหว่างช่วงที่เราดำเนินการเนี่ยระบบเมลของเรามันจะต้องมีที่กักเก็บอีเมลชั่วคราวอีเมลขาเข้านะครับแผนตรงนี้ก็ต้องไปเซตด้วยคุณมีเมลเกตเวย์ที่มันมีคนข้างนอกส่งอีเมลเข้ามาแล้วมีการพักไว้หรือเปล่าถ้ามีถือว่าโอเคถ้าไม่มีน่าห่วงนะครับก็ต้องหาวิธีเลือกช่วงในเวลาที่อีเมลสำคัญน้อยแหละอย่างเช่นช่วงเที่ยงคืนช่วงกลางคืนแต่ถ้าใครมีเมลเกตเวย์ security ที่มันคอยเป็นบัฟเฟอร์ในการรับเมลอยู่แล้วแต่เพียงแค่ส่งมาที่ Exchange Server ไม่ได้อันแบบนั้นทำในช่วงแทนดาวไทม์หลังเลิกงานปกติของเราได้อยู่แล้วนะพอทำการ request for change เสร็จปุ๊บนะครับซึ่งแน่นอนก็มีกระบวนการ request for change นะว่าทำไปแล้วใช้เวลานานเท่าไหร่ไม่เกิดผลกระทบนะครับดาวไทม์1ชั่วโมง1ชั่วโมงครึ่ง2ชั่วโมงก็ประกาศไปนะครับหลังจากถูกอนุมัติก็จะต้องแจ้งอีเมลให้ user ได้ทราบล่วงหน้าสักประมาณ 3-5 วันอย่างน้อยนะดีที่สุดนะครับพอเสร็จในการดำเนินงานนะครับอย่างที่พี่ลักษณ์บอกในขั้นตอนการเช็ค request เนี่ยพอคุณไปเทสมาแล้วว่าไม่มีผลกระทบใดๆกับ production คุณก็มาทำจริงก่อนทำจริงบน production สิ่งที่ต้องเช็คก็คือ1ทรัพยากรอย่างเช่น drive C ของคุณเนี่ยเพียงพอหรือไม่นะครับคุณมีพื้นที่เพียงพอไหมนะครับ free space พอไหมเนี่ยสำคัญนะครับเพราะว่าถ้า drive C ไม่พอนะครับ drive C ไม่พอแล้วมีปัญหาทำไปนะครับ disk เต็มอย่างเงี้ยเป็นต้นอันไหนที่มันเห็นมีเดียเหมือนเมื่อกี้ล่ะเนี่ยถ้าสมมุติทำไปเลย disk เต็ม disk ไม่เพียงพอหรืออะไรพวกนี้นะอันตรายนะครับหลายคนทำแล้วลืมดูตรงนี้ปรากฏว่า free space ของเครื่องของคุณเองเนี่ยก็น้อยอยู่แล้วและนะครับดันไม่ได้ดูแล้วก็ทำไปกลายเป็น Exchange Server ล่มอันนี้ไม่ควรจะดังนั้นต้องเช็คทรัพยากรอย่างน้อย free space ของดิสให้เพียงพอถ้าไม่พอให้ขยายปัจจุบันนี้ Exchange Server น่าจะรันอยู่บน VM อยู่แล้วดังนั้นการขยายดิสบน Drive C หรือ Drive ที่เก็บล็อกหรือเก็บ System Log ต่างๆที่คุณดีไซน์ไว้ก็น่าจะขยายได้ไม่ยากนะครับดังนั้นเราต้องเช็คเรื่องพวกนี้ก่อนเพราะเดี๋ยวทรัพยากรไม่พอจะเกิดปัญหาภายหลังนะครับต่อมาก่อนทำก็ต้องแบ็กอัพพูดอย่างไม่รู้ต้องแบ็กอัพนะต้องแบ็กอัพระบบก่อนที่จะทำการ change ระบบนะครับแนะนำว่าให้แบ็กอัพทั้ง AD ทั้ง
Exchange อย่าแบ็กอัพแค่ Exchange Server อย่างเดียวนะครับก็ควรจะแบ็กอัพ AD Backup Exchange ในช่วงเวลาก่อนที่จะดำเนินการด้วยจะดีที่สุดถามว่าทำไมก็เผื่อเกิดเหตุใดๆเพราะบางทีเนี่ยนะครับ Exchange Server เนี่ยมันจะมีเรื่องของการอัปเกรดมันจะมีเรื่องของ Prepare AD Prepare Schema ดังนั้นคุณก็ควรที่จะทำการอัปเกรดก่อนที่จะอัปเกรดคุณก็ต้องทำการ Backup Active Directory ที่มันมี Schema กับ Environment ก่อนที่จะทำการอัปเกรดตรงนี้ด้วยนะเห็นไหมเผื่อเกิดอะไรขึ้นคุณจะได้ย้อนสเตตกลับมาได้นะครับซึ่งมันก็คงจะไม่ค่อยมีปัญหาหรอกนะมันคงไม่ค่อยมีปัญหาหรอกถ้าคุณเทสคุณจะมีความมั่นใจแต่ถ้าคุณไม่เทสคุณก็จะมโนแล้วคุณก็จะกลัวสุดท้ายคุณก็ไม่กล้าทำนะครับพอคุณทำการแบ็กอัพเสร็จนะครับก็เป็นขั้นตอนที่จะทำการอัปเกรดนั่นแหละนะครับซึ่งพอเราได้ไฟล์ ISO มาก็ดับเบิลคลิกได้เลยมันจะเข้ามาเป็นไฟล์ mapping นะครับถามว่าทำอะไรดีลองคลิกเลยดีไหมมันมี Exchange นะครับตรงนี้มันมี Exchange Server เนี่ยนะครับตรงนี้ทำเลยดีไหมหรือยังไงดีนะครับเบื้องต้นนะครับเพื่อให้เราได้เห็น Error นะครับเพื่อให้เราได้เห็น Error เราก็อาจจะต้องใช้ PowerShell น่าจะดีกว่าขอขยายฟอนต์หน่อยเป็นฟอนต์14นะครับอยู่ได้อะไรฮะเนี่ยได้ E ใช่ไหมครับที่เป็น CU23 นะให้ถูกต้องนะครับเนี่ยผมเมาส์ถูกต้องนะเป็น CU23 นะครับแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ลองดูซิว่าเราเซตอัพนะครับ prepare AD I accept exchange server นะครับ license term ดูซิว่ามันจะมี error อะไรหรือเปล่า need to accept เดี๋ยวนะมาติดกันโทษที I accept exchange server license term license term ต้องติดกันนะครับโอเคไม่จำเป็นแล้วล่ะนะครับลองดูอีกอันนึงนะจำเป็นต้อง prepare schema ไหมไม่จำเป็นละนะครับดังนั้นเราลองใช้ setup ดูซิวิธีการที่พี่รักทำเนี่ยเพื่อที่จะ try ให้เห็น message นะครับเห็น message ว่ามันมีอะไรไหมมันมี error อะไรไหมมันมีคำแนะนำอะไรไหมนะครับก่อนที่เราจะอยู่ๆตรงๆไปดับเบิลคลิกเลยนะครับโอเคพอเราใช้คำสั่ง set up เลยเนี่ยมันก็จะขึ้นมาหน้านี้เช็คอัปเดตนะครับมันก็จะทำการเช็คก่อนละว่ามีอัปเดตใหม่ล่าสุดไหมมันก็ไม่มีนะครับ next นะครับเสร็จปุ๊บก็จะเข้าสู่กระบวนการทำการอัปเดต Microsoft Exchange CU 23หรือ Cumulative Update นะครับ23 Microsoft ใช้หลักการ Cumulative Update เป็นแบบเป็น20 21 22 23หรือ1 2 3จนกระทั่งถึง23เนี่ยนะครับก็เป็นการที่มันระหว่างทางการใช้งาน Exchange มาเนี่ยมันอาจจะมี minor change มันอาจมีอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะที่ไม่ใช่บั๊กมันอาจจะเป็นอะไรบางอย่างเล็กๆน้อยๆเขาก็ทำการแก้ไขมานะครับในที่สุดการแก้ไขนั้นเขาไม่ได้ออกเป็น security patch หรือ fix bug หรือนั่นโน่นนี่ออกมาให้เรานะครับลำบากที่จะทำการอัปเกรดเขาก็เลยทำ cumulative update มาให้เราที่ซัดทีเดียวเลยถ้าจาก20ก็เป็น21นะครับหรือจากเคสนี้ก็คือจาก CU 19อันเนี้ยก็จะนานหน่อยเพราะเราจาก CU 19มาเป็น CU 23ก็จะนานหน่อยนะครับถ้าใครเป็น CU 22เป็น23ก็อาจจะแป๊บเดียวอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับแต่ไฟล์ setup ก็ใหญ่เหมือนกันนั่นแหละเพราะมันเอามาเช็คเพราะมันรวมๆกันมานะครับ
I accept agree นะครับลองดูนะว่าเราจะทำ success หรือเปล่าเห็นไหมครับพอมันทำ validity check มันก็จะเห็นว่าexchange server นะมัน error นะมันไม่สามารถแก้ไขปัญหาและทำการติดตั้งได้นะมันก็จะบอกเราเราก็ต้องหาทางแก้ซึ่งในเคสนี้ก็มีคำแนะนำใน Error อยู่แล้วนะครับพวกเราสามารถที่จะคลิกตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วมันก็จะเปิดเบราว์เซอร์แล้วก็มาแนะนำนะเปิดเบราว์เซอร์มานะครับให้เราดาวน์โหลด install URL rewriter module rewrite module เวอร์ชัน 2.1 มาลองดูว่าเป็นยังไงนะครับ โอเค ตอนนี้ก็พร้อมที่จะติดตั้งแล้วนะครับนะอาจจะมี warning setup detect sense connector star ยังไม่ต้องสนใจนะครับอันนี้ไม่ถือว่าเป็นอะไรที่มันรุนแรงหรือ hard error ไม่งั้นมันไม่ยอมให้ผ่านขั้นตอนการติดตั้งพอเสร็จปุ๊บเราก็ทำการติดตั้งเลยนะครับก็มีอยู่18สเต็ปในการที่จะทำการอัปเกรดถ้าคุณมี Exchange Server ทั้งหมดอยู่กี่เครื่องคุณก็ไปทำการอัปเกรดแบบนี้ทุกเครื่องแต่ละเครื่องมันอาจจะ Error ไม่เท่ากันนะอาจจะ Error ไม่เหมือนกันคุณก็ไป Troubleshooting แต่ละเครื่องจนครบนะครับหลังจากนั้นคุณก็จะได้ Microsoft Exchange ที่เป็น Cumulative Update เวอร์ชัน23นะ CQ Cumulative Update 23หรือ CU 23นั่นเองเดี๋ยวให้มันทำไปนะครับโดยประสบการณ์ของพี่รักแล้วนะครับในการทำอัปเดตแบบนี้นะสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องต้องเทสก็คือเพื่อให้รู้เวลาว่าตอนที่มันอัปเกรดแบบนี้มันนานขนาดไหนมันจะ stuck หรือเปล่านะครับถ้าในแง่ของการใช้งานจริงๆหรือทำจริงๆให้มันเหมือนจริงนะในระบบในองค์กรของเราเนี่ยเรามีระบบแบ็กอัปอยู่แล้วนะครับคุณก็ทำการนะครับ restore กลับไปอยู่ในสภาวะแวดล้อมเทสนะครับซึ่งแบ็กอัปเองมันมี tool นะทุกวันนี้มันมี tool คุณจะสามารถใช้ IP เดิมๆของคุณนั่นแหละแต่อยู่ในวงเน็ตเวิร์กอีกวงเน็ตเวิร์กหนึ่งนะครับซึ่งมันก็จะเห็น AD เห็น Exchange ใช่ไหมครับคุณก็สามารถที่จะทำการ restore ไม่ใช่ restore สิ restore แบบนั้นกลับไปคุณจะได้สภาพแวดล้อมเหมือนจริงเป๊ะแล้วเสร็จปุ๊บคุณก็ไปทำแบบนี้นะครับคุณจะเห็นขั้นตอนมันเหมือนจริงเป๊ะกับของคุณเลยถ้าคุณต้องมาเซตอัปสภาพแวดล้อมซึ่งทำขึ้นมาใหม่มันอาจจะไม่เหมือนก็ได้อาจจะไม่มี error เหมือนกันก็ได้คำแนะนำที่ดีก็คือวิธี restore กลับไปแล้วไปอยู่ในเขตนะครับมันจะมีซอฟต์แวร์แบ็กอัปบางประเภทหรือบางตัวมันจะมี lab zone นะครับ CQ Lab หรืออะไรพวกนี้นะครับซึ่งมันจะเป็นวงเน็ตเวิร์กเฉพาะเอาไว้ในการที่จะ restore ไปแล้วให้อุปกรณ์พวกนี้มันเป็นรันเหมือนกับมันแยกเน็ตเวิร์กออกไปเลยสวิตช์ออกไปเลยอันนั้นเป็นสิ่งที่ดีนะครับไม่ว่ามันจะ error ตรงไหนแก้ error ตรงไหนในของจริงเลยเสมือนจริงเลยพอมาทำของจริงเราจะได้เตรียมว่าต้องดาวน์โหลดอะไรเตรียมไว้ต้อง1 2 3 4และ total time คือเท่าไหร่นั่นคือสิ่งที่ดีนะครับพี่บอกเลยว่าคำแนะนำของพี่น่าจะเป็นประโยชน์เลยล่ะตรงนี้ก็ค่อยๆทำไปนะครับจะใช้เวลาอยู่เหมือนกันสเต็ป6แล้วนะครับ12สเต็ป12แล้วนะครับก็คงไม่ต้องอธิบายอะไรมากก็ให้เขาทำงานไปเรื่อยๆนะครับ จะช้าหยุดหรือเร็วเนี่ยมันจริงๆมันขึ้นอยู่กับสเปคเซิร์ฟเวอร์เราเลยนะถ้าสมมุติ Memory Disk อะไรต่างๆมันเร็วขั้นตอนพวกนี้มันก็จะช่วยให้เร็วขึ้นนิดหนึ่งนะครับแต่ process ตรงนี้มันเร่งไม่ได้นะมันเร่งไม่ได้นะครับเพราะว่าคิดดูนะไฟล์มัน6.6กิกนะครับถ้าไม่มีการอัปเกรดแล้วมันมีการทำการ
เอาข้อมูลลงไปทับในเวอร์ชันใหม่จากของเดิมไปทับของใหม่ไปทับเวอร์ชันเดิมเนี่ยมันก็ต้องไฟล์เยอะพอสมควรนะครับดาวน์ไทม์เนี่ยนะครับถ้าจะให้ดีถ้าประมาณการแบบเนี้ยติดตั้งเองเนี่ยน่าจะใช้เวลาประมาณสัก30นาทีดาวน์ไทม์เนี่ยน่าจะชั่วโมงหรือ1ชั่วโมงครึ่งนะครับสำหรับการแจ้งยูสเซอร์นะสำหรับการแจ้งยูสเซอร์นะครับหรือ PaySafe ก็พอเป็นช่วงกลางคืนก็1-2ชั่วโมงสามารถกลับมาใช้งานได้ปกติในที่นี้หมายถึงว่าสภาพแวดล้อมที่มีเซิร์ฟเวอร์ Exchange Server เครื่องเดียวนะครับแต่ถ้าคุณมี Exchange Server หลายๆเครื่องเนี่ยก็ทำทุกเครื่องนะครับต้องทำทุกเครื่องนะแล้วเวลามันก็จะเพิ่มขึ้นตามจำนวนของเครื่องนั่นแหละครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเครื่องที่จะได้รับผลกระทบโดยมากจะเป็นเฉพาะเครื่องที่ Mailbox นั้นๆนะเรียกว่าไงดีเมลบ็อกที่จะได้รับผลกระทบถ้าเกิดดาวน์ไทม์ก็จะเป็นเมลบ็อกที่อยู่ในเครื่องเซิร์ฟเวอร์ที่ทำการอัปเกรดอยู่นะจะไม่ใช่เมลบ็อกที่อยู่บนทุกเครื่องอื่นนะครับถ้าคุณมีหลายเครื่องนะดังนั้นคนที่ทำการ migration ลองเทสดูว่าสมมติจะทำเครื่องที่1ก็ migration mailbox จากเครื่องที่1ไปเครื่องที่2ทำได้ไหมใช้เวลานานเท่าไหร่นะครับถ้าจำเป็นนะครับไม่ให้เกิดดาวน์ไทม์กับยูสเซอร์แล้วก็ค่อยๆทยอยในการที่จะ migration ไปแต่ละเครื่องอันนั้นอาจจะใช้เวลายาวนานนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าง่ายสุดดีสุดนะครับก็อาจจะมองว่าเนี่ยครับแบ็กอัพเสร็จอยู่แล้วแล้วก็ทำการเซตอัพแล้วก็อัปเกรดบนเครื่องนั้นๆ Mailbox ที่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์นั้นก็อาจจะมีดาวน์ไทม์นิดนึงเป็นต้นนะครับตอนนี้อยู่ที่ finalize step แล้วนะครับเป็นการเช็คอ่า finalizing step ถ้าสเต็ปนี้ไม่เกิดอะไรไม่มีปัญหาอะไรก็ finish นะครับแล้วก็เช็คเซอร์วิสว่าใช้งานได้หรือเปล่าโอเคก็เสร็จเรียบร้อยนะครับนี่คือแนวทางในการทำ cumulative update นะครับเสร็จปุ๊บแล้วก็ finish นะครับ finish มันก็จะเข้าสู่หน้า ECP นะครับเช่นเคยเช่นเดิมมาแหละ ก็ในฐานะที่เราเป็นคนทำการอัปเกรดพอเสร็จเราก็เข้าไปเช็คนะครับเข้าไปเช็คเบื้องต้นนะครับโดยไปที่เซิร์ฟเวอร์เลยแล้วก็ไปเช็ค Database นะครับ Database นะเครื่องนี้คือเซิร์ฟเวอร์1ใช่ไหมครับเนี่ยเมาส์ติดนะครับแต่ต้องดู Database มันเมาส์หรือเปล่าถ้ามีหลายๆ Database ที่อยู่บนเซิร์ฟเวอร์เครื่องนี้มันต้องเมาส์นะครับถ้า this mouse เนี่ยอันนี้หนังนะครับหนังอันตรายละครละนะครับจะเกิดดราม่าได้เลยนะดังนั้นพอเสร็จปุ๊บก็เข้ามาเช็คคำถามต่อมาคือแล้วถ้าทำการอัปเกรดเช่นนี้แล้วคุณควรจะทำการ restart server หรือเปล่าคำแนะนำของพี่ลักษณ์ก็คือใช่ครับคุณควรจะทำการ restart server เพราะคุณจะหาโอกาสในการ restart server ยากนะครับยากดีที่สุดก็คือหลังจากที่ทำการอัปเกรดเสร็จ reboot server 1รอบแล้วก็กลับมาเช็คเซอร์วิสให้เป็นเพราะว่ามันเป็นปกติดีหรือเปล่านะครับจะดีสุดจะดีสุดเพื่อให้ fresh นะครับก็ reboot กลับมาแล้วคนที่ทำระบบดูแลระบบนะครับก็ต้องงี้แหละครับในช่วงที่เราต้องทำอะไรสำคัญๆแล้วมันกระทบกับยูสเซอร์เนี่ยเป็นอะไรที่แม้กระทั่งว่าเราอยู่ในห้องเย็นนะ
ที่แอร์เย็นๆนะครับนะเหงื่อเราก็ตกได้นะครับแต่นี่เราไม่จำเป็นต้องอยู่ที่ออฟฟิศก็ได้ดาวน์ไทม์เนี้ยนะครับจะอยู่ที่ออฟฟิศก็ดีนะแต่ไม่อยู่ที่ออฟฟิศก็ได้เรารีโมตทำก็ได้แต่สาระสำคัญมันอยู่ตรงที่ว่าไม่ว่าเราอยู่ที่ไหนก็ตามเรายังสามารถเข้าถึงเซิร์ฟเวอร์เราได้นะครับถ้าเข้าไม่ได้แล้วเกิดมีข้อจำกัดต่างๆคุณต้องไปอยู่ที่ไม่มีข้อจำกัดนะครับถ้าจำเป็นต้องเข้าออฟฟิศคุณก็ต้องเข้าออฟฟิศนะครับแต่ปัจจุบันแน่นอนว่าการทำในระดับ System เนี่ยมันไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับเน็ตเวิร์กไม่ได้ยุ่งอะไรกับ Server System คุณรีโมตทำการอัปเกรดอยู่ที่บ้านก็ได้แล้วปาร์ตีอื่นๆคนอื่นๆก็คอยดูช่วยเหลือกันมอนิเตอร์ไปด้วยกันก็ย่อมได้สามารถทำนะครับอยู่ที่บ้านก็ได้นะครับแล้วพอทำเสร็จปุ๊บเรียบร้อยเช็คเทสการรับส่งเมลโอเคเป็นปกติทั้งหมดนะครับในทุกๆ System พอเสร็จขั้นตอนนี้นะครับพอเราทำเสร็จแล้วเสร็จปุ๊บเราต้องเทสรับส่งเมลภายในรับส่งเมลกับภายนอกนะครับทั้งขารับและขาส่งต้องเทสโอเคไหมนะครับถ้าทุกอย่างเป็นปกติก็แสดงว่าการทำงานนี้ successful หลังจากที่ขึ้นมาระบบนี้เราก็ประกาศใช้งานระบบเมลได้นะถ้าเราเทสอะไรเรียบร้อยแล้วประกาศนะครับก็เอาเป็นว่าถ้าคุณประกาศดาวน์ไทม์1 ชั่วโมงคุณก็น่าจะบัฟเฟอร์ไป1.30หรือ2 ชั่วโมงไปก็เผื่อพวกเทสพวกอะไรต่างๆด้วยนะครับและที่สำคัญเราทำตอนคืนมันไม่น่ามีผลกระทบกับยูสเซอร์มากนะครับยูสเซอร์แทบไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำนะครับเพราะบางคนอ่านอีเมลบางคนอาจจะไม่เห็นนะครับแต่การที่เราประกาศไปแล้วนี่มันโพรเทคตัวเราโพรเทคทีมเรานะครับโพรเทคองค์กรเรานะโอเคนะหลังจากที่เราทำอย่างนี้ขึ้นมานะครับก็เช่นเดิมนะครับเพื่อให้มันไม่ซับซ้อนนะพี่ลักษณ์ก็จะแนะนำเลยว่าให้มาที่เช็คที่นี่แหละครับ https mail db แบบเมื่อสักครู่นะครับหรือในการ monitoring อีกแบบหนึ่งก็คือนะครับแล้วก็เปิด Microsoft นะครับ MMC แล้วก็มาที่เซอร์วิสหรือ Microsoft นี่แหละเซอร์วิสตรงนี้แหละนะครับเนี่ยเซอร์วิสตรงนี้แหละแล้วก็เปิดมาแล้วก็มุ่งมาที่พวก Microsoft Exchange ทั้งหลายเห็นไหมครับมันจะมีหลายๆตัวนะครับมันจะมีหลายๆตัวถ้ามัน running automatic แล้วนะครับมันก็ควรจะ started นะครับมันก็ควรจะขึ้น running นะครับ running นะครับเป็นต้นนะหลังจากที่บูตขึ้นมานะครับมันก็ค่อยๆ running เห็นไหมบางตัวเมื่อกี้ทำการพยายามที่จะ start อยู่เป็นต้นนะครับอันนี้ก็ขึ้นมาหมดแล้วนะถ้าเราเข้าใน Exchange Admin Center นะครับได้นะครับก็เป็นประการด่านแรกนะครับว่าระบบปกติเท่าที่ดูจากตรงนี้นะครับ Exchange Service ที่เป็น Automatic นะครับมัน running ทั้งหมดเลยนั่นก็หมายความว่าทาสของเราเนี่ย successfully แล้วนะครับนะก็กลับมาดูที่ Database Mouse ทั้งหมดนะครับก็เอามาเล่าให้ฟังนะครับพี่ลักษณ์จะมีทาสอีก2เครื่องที่จะต้องทำนะครับแต่หลักการก็เหมือนกันดังนั้นนะครับคลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้นะคงจบเพียงเท่านี้ก็เอามาเพื่อเป็นแนวทางสำหรับพวกเรานะครับทุกคนที่ทำก็อาจจะเจอปัญหาแตกต่างกันได้แต่หลักการมันไม่ได้แตกต่างกันโอเคไหมถ้าเราเจอปัญหาที่มันเกิดขึ้นมันก็จะมี error ว่า error นั้นเกิดจากอะไรเราไม่ได้เจอคนแรกครับมีคนที่เจอก่อนเราแน่นอนนะครับก็เป็นโอกาสดีในการที่จะได้ฝึกทักษะหรือสกิลในการ troubleshooting นะโอเคไหมนะครับดังนั้นหลายคนอาจจะเจอปัญหาแล้วมาถามพี่ลักษณ์อาจจะไม่ได้ตอบนะครับเพราะคงไม่ได้มีเวลามาตอบเชิงมาช่วยแก้ไขปัญหานะครับแต่ให้เชิงหลักการและทำให้ดูว่าทำแนวทางแบบไหนก็น่าจะเพียงพอนะโอเคนะครับขอให้ถ้าทำแล้วก็ราบรื่นแล้วกันโอเคเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ